นี้ผมอยู่ที่โรงแรมจะเซิร์ชไปจะไปตลาดนัดนี่ครับเรียบด่วนเห็นไหมตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทราผมจะกดเข้าไปแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ผมอยู่ที่เสียงรถอาจจะดังไปหน่อยตอนนี้ผมอยู่ที่เดี๋ยวขอปักหมุดก่อนปุ๊บนี่ผมอยู่ที่แจ้งวัฒนะ14หรือว่าโรงแรม TK Palace แล้วก็จะไปตลาดเรียบทางด่วนรามอินทราตรงนี้นะนี่แล้วก็กดเส้นทางตรงนี้ปุ๊บนี่มันก็จะบอกว่าให้ผมเดินออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้โดยขั้นตอนจะมีแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นสตรีทวิวแบบไลฟ์วิวให้กดตรงนี้นะฮะกดตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมไลฟ์วิวเรากดไปเลยปึ้งใช้ไลฟ์วิวต่อขับต่อไปยังถนนกรุงเทพบางกรวยถนนบางกรวยเริ่มสแกนเขาบอกว่าเล็งกล้องไปที่ร้านหรือป้ายรอบๆตัวคุณนี่เห็นไหมเห็นลูกศรตรงนี้ไหมนี่มันบอกแบบนี้เลยนี่ไลฟ์วิวเห็นไหมนี่ไปตามลูกศรดูดินี่เห็นไหมเท่ไหมนี่ผมก็เพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกนะตัวสตรีทวิวนี่โอเคนี่สตรีทวิวก็เท่เว้ยแหมมันหนอกเข้ากรุงเลยนะหลายแล้วแต่นี่สตรีทวิวใส่ลูกศรไปแบบนี้ขับต่อไปยังถนน บอกให้ย้อนกลับ บางกรวยถนนบางกรวยกรุงเทพเตือนตลอดทางเลยเว้ยนี่ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจริงๆเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าข้างบนนู้นนะเป็นสายสีชมพูลูกศรนี่ก็แปะไปเรื่อยนะบางทีก็ไปแปะข้างกำแพงบ้างแต่ก็เดินตามมันไปเดินตามมันไปมอเตอร์ไซค์หลบมอเตอร์ไซค์หน่อยบอกว่ามีระยะทางบอกด้วยนะเห็นไหมว่าเอาออกซะละเอาใหม่ปุ๊บซีดวิวโอเคเดี๋ยวปุ๊บเห็นไหมมันมีระยะทางบอกด้วยตรงนี้เห็นไหมแล้วก็จะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้แจ้งวัฒนะ14ไปลูกศรชี้ไปทางนี้เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้านี่ชี้ละเอียดแบบนี้เลยเข้ามาตรงนี้นะโปรดใช้ความคำนึงความปลอดภัยโอเคกดรีไฟปึ้งลูกศรมันยังไม่หายนะตอนนี้เห็นไหมถ้าเราหันหน้ากลับปึ๊บลูกศรมันก็จะย้อนกลับมาข้างหลังของเราลิฟต์มาแล้วขึ้นลิฟต์ไปก่อนชั้นจำหน่ายตั๋วปึ๊บ The elevator door closing ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ The elevator is going up เดี๋ยวรอกันก่อนนี่เห็นจุดมุ่งหมายไหมชั้น2ค่ะ Second floor มันปักหมุดไว้ตรงนี้บอกว่าอีก25 เมตรจะถึงประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะลูกศรมาแล้วปึ๊บนี่ให้เลี้ยวขวาไปตามมันบอกเลยปึ๊บไปเดินไปบอกระยะทางด้วยอีก10 เมตรไม่รู้ว่าตอนนี้เดินมาถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวขอจับโทรศัพท์ดีๆหน่อยดิสั่นเหลือเกินโทรศัพท์มีโหมดกันสั่นไหมนี่27 เมตรทำไมระยะทางมันเลย27 เมตรเห็นไหม
ห้องซื้อตั๋วโอเคนี่ครับเราก็ถึงเรียบร้อยโอเคเอาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปซื้อตั๋วรถไฟก่อน